สวัสดีค่ะคลิปนี้จะสอนทำกล่องรูปหัวใจนะคะใช้ไข่มุกทำค่ะเม็ดใหญ่ที่เห็นนี้คือ12มิลนะคะสีชมพูเป็น6มิลค่ะส่วนฝั่งขวาอันนี้ใช้10มิลกับ5มิลค่ะถ้าเราใช้เม็ดใหญ่ขึ้นกล่องก็จะใหญ่ตามนะคะหรือเราจะขยายแถวเพิ่มก็ได้ค่ะถ้าขยายแถวเพิ่มก็สามารถทำให้ใหญ่ขึ้นได้นะคะวิดีโอนี้สอนทำจะใช้ลูกปัด10มิลกับสีทอง5มิลนะคะเอ็นเราจะใช้เบอร์40นะคะแบบไม่ยืดค่ะแล้วก็ดึงเอ็นมา1เส้นนะคะสัก80เซนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการต่อเอ็นทีหลังอยู่แล้วนะคะเราจะมาดูว่าลูกปัดที่เป็นเม็ดๆแบบนี้เขาร้อยมาเป็นรูปร่างได้ยังไงนะคะสตาร์ทเริ่มต้นนะคะเราจะใส่4เม็ดค่ะร้อยเข้าไป4เม็ดแล้วก็สวน1เม็ดลงมาให้เกิดเป็น4เม็ดเรียงกันแบบนี้ค่ะต่อไปใส่ซ้าย2ขวา1นะคะสวนกันลงมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะทำให้ได้เม็ดกลางเรานับได้5เม็ดนะคะแบบนี้ค่ะ1 2 3 4 5เม็ดกลางได้5เม็ดแล้วเราก็ใส่ทางขวา2เม็ดนะคะ2เม็ดสวนกันหรือมัดก็ได้ค่ะอันนี้จะมัดก่อนนะคะเพราะว่าลูกปัดเป็นคลื่นเวลาเรามัดแน่นๆแบบนี้ลูกปัดก็จะหายเป็นคลื่นนะคะเวลามัดเสร็จแล้วเราดึงปมแอบเข้าไปในเม็ดนะคะจะได้ดูสวยงามนะคะแบบนี้ค่ะต่อไปเราจะทำแถวที่2นะคะอันนี้จะโชว์ให้เห็นว่าหน้าตาแถวที่1 2 3 4 5มันเป็นยังไงนะคะต่อไปเราจะทำแถวที่2ลงมาค่ะขวา2ซ้าย1ส่วนลงมานะคะทีนี้ทางซ้ายเราสอดเอ็น1เม็ดค่ะเทคนิคเดียวกันกับที่ว่าซ้าย2ขวาสอดเอ็น1เหมือนกันนะคะแต่อันนี้จะทำให้มันดูง่ายว่าเราขึ้นไปแล้วเราก็จะลงแบบนี้นะคะใส่2เม็ดสวนลงมาแล้วก็สอดเอ็น1ค่ะพอหันแถวมาแบบนี้ก็เลยกลายเป็นซ้ายสอดเอ็นนะคะที่จริงเราถนัดฝั่งไหนเราก็ทำได้ตามเราถนัดเลยค่ะทำแถวที่2ลงมาเรื่อยๆค่ะอันนี้จะใช้วิธีมัดซะหน่อยนะคะเพราะว่าอยากให้มันตึงๆสวยๆค่ะมัดเสร็จแล้วเราก็ร้อยเก็บปมเข้าไปข้างในนะคะไม่ให้เห็นปมที่เรามัดนะคะจะได้ดูสวยงามค่ะอันนี้คือทำแถวที่2เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ1 2ลงมาแล้วต่อไปเราจะขึ้น3นะคะแถวที่3ค่ะใส่ซ้าย2ขวา1สวนลงมาค่ะพอตรงกลางได้5เม็ดฝั่งซ้ายเราใส่2นะคะ2แล้วก็มัดแน่นๆค่ะต่อไปเราก็จะทำลงนะคะขึ้นแถวใหม่ใส่3เม็ดสวนกันพอสวนลงมาฝั่งขวาสอดเอ็น1เม็ดค่ะจุดสีแดงที่จุดให้เห็นคือสอดเอ็นนะคะแล้วก็ใส่2เม็ดสวนลงมาค่ะจุดสีแดง2เม็ดหมายถึงสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะ
ถึงตรงนี้เราใส่1 เม็ดค่ะ1 เม็ดสวนกันลงมาค่ะฝั่งขวานะคะสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดค่ะตอนนี้คือทำเสร็จแล้ว4 แถวนะคะเราจะขึ้นแถวที่5ค่ะใส่ซ้าย2สวนลงมาขวาก็สอดเอ็น1 เม็ดค่ะใส่2 เม็ดนะคะตรงนี้แล้วก็จะมัดซะหน่อยเพราะว่าอยากให้มันตึงๆค่ะต่อไปเราจะย้ายเอ็นนะคะสอดย้ายเอ็นมาที่2 เม็ดที่จุดสีแดงไว้นะคะสอดซิกแซกไปมาค่ะย้ายมาให้เอ็นอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ข้างละเม็ดค่ะส่วนเม็ดทางซ้ายและเอ็นฝั่งซ้ายค่ะสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดนะคะที่จุดสีแดงไว้ค่ะอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะฐานด้านล่างของกล่องหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะใส่3 เม็ดสวนลงมาอันนี้คือเราจะทำความสูงขึ้นมาแล้วนะคะทำเป็น3 มิติขึ้นมาค่ะฝั่งขวาค่ะสอดเอ็น1 เม็ดค่ะฝั่งขวาจะเป็นฝั่งสอดเอ็นฝั่งซ้ายเป็นฝั่งใส่เม็ดค่ะซ้ายใส่2สวนลงมาขวาสอดเอ็น1ค่ะสอดเอ็นเม็ดข้างๆไปรอบๆนะคะใส่2 เม็ดสวนขวาสอดเอ็นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือกำลังจะทำความสูงของกล่องขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะเราจะทำไปรอบๆนะคะเม็ดที่จุดสีแดงหมายถึงเม็ดที่เราจะสอดเอ็นนะคะใส่2สวนกันลงมาสอดเอ็นข้ามไป1 เม็ดวิธีทำจะทำแบบนี้นะคะซ้ำไปเรื่อยๆจนรอบนะคะขวาสอดเอ็นข้าม1 เม็ดทุกครั้งนะคะแต่วิดีโอไม่ได้ทำให้ดูต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าลายมันจะซ้ำๆนะคะก็เลยไปเร็วนิดนึงค่ะแต่เวลาเราทำเมื่อสวนลงมาแล้วเราจะต้องสอดเอ็น1 เม็ดนะคะพอถึงตรงนี้ค่ะมันจะจบแถวละเวลามันจะเจอกันเราจะต้องสอดเอ็น2 เม็ดค่ะสอดเอ็น2แล้วก็ใส่1 เม็ดค่ะจะได้เป็นแถวที่1ของความสูงของกล่องนะคะเป็น3 มิติขึ้นมาแบบนี้นะคะต่อไปเราจะทำอีกแถวหนึ่งไปรอบๆค่ะขึ้นแถวใหม่ใส่3 เม็ดสวนกันค่ะแล้วขวาก็สอดเอ็น1ค่ะแล้วก็ใส่2 เม็ดสวนกันขวาสอดเอ็น1 2 เม็ดสวนขวาสอดเอ็น1ทำเหมือนเดิมไปรอบๆค่ะเรากำลังขึ้นความสูงของกล่องนะคะแถวที่2ค่ะ2 เม็ดสวนกันลงมาแล้วก็สอดเอ็น1แล้วก็ค่อยใส่2 เม็ดสวนนะคะพอจะจบแถวตรงนี้ก็คือเหมือนเดิมค่ะเราจะสอดเอ็นข้ามไป2 เม็ดค่ะแล้วก็ใส่แค่1 เม็ดนะคะมัดแน่นๆค่ะ
แล้วก็ร้อยเก็บเอ็นไปรอบๆค่ะก็จะได้กล่องรูปหัวใจเป็น2แถวขึ้นมานะคะค่อนข้างสูงค่ะอันนี้ต่อไปเราจะใส่เม็ดเล็กสีทอง5มิลไปรอบๆค่ะเราดึงเอ็นเส้นใหม่มานะคะแล้วก็ร้อยไปตรงช่องเล็กๆตรงไหนก็ได้สัก1ช่องนะคะแล้วก็ใส่ไป1เม็ดค่ะใส่1เม็ดไปทุกช่องนะคะร้อยไปเรื่อยๆจนรอบค่ะมุกสีขาวที่เห็นเป็น10มิลค่ะก็เลยใช้เม็ดเล็กสีทอง5มิลนะคะมันก็จะพอดีกับช่องนะคะถ้าเราใช้มุกใหญ่ขึ้นกล่องก็จะใหญ่ตามนะคะเราอยากได้กล่องใหญ่ๆแล้วก็อาจจะใช้มุกสัก12มิล14มิลอย่างนี้ก็ได้นะคะต่อไปเราร้อยเอ็นลงไปข้างล่างนะคะเพราะว่าเราจะทำรอบๆข้างล่างอีกค่ะสอดย้ายเอ็นลงมาแล้วก็ใส่เม็ดสีทองไปช่องละ1เม็ดค่ะใส่1เม็ดลงไปทุกช่องตามรอบๆนะคะทุกช่องเลยค่ะมันก็จะดูเป็นมิติแล้วก็เรียบสวยมากขึ้นนะคะเมื่อใส่จนมาเจอกันเราก็จับมัดแน่นๆแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นค่ะเสร็จแล้วค่ะทำไม่ยากนะคะลายแบบนี้ก็จะทำง่ายๆเพียงแต่อาจจะต้องใช้เวลาร้อยนิดนึงนะคะกล่องชมพูขาวนี่คือใช้12มิลกับ6มิลคู่กันค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ